ธรรมชาติมันมีสองส่วนธรรมชาติที่มีที่เป็นนั่นคือสิ่งที่สมมุติขึ้นมาคือกายใจแต่ธรรมชาติอันหนึ่งซึ่งมันไม่เคยเป็นอะไรเลยไม่ได้มีอะไรเลยแม้แต่ความรู้สึกสิ่งนั้นว่าธรรมชาติของจิตที่ไม่เคยเกิดไม่เคยดับไม่ได้มีไม่ได้เป็นอะไรเลยนี่ทักอะนั่นคือเราอย่างแท้จริงนั่นอย่ามัวมาหลงธรรมชาติในสิ่งที่เรามาใส่ทั้งหมดก็คือที่กล่าวมากายกับใจทุกๆสรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสมาธิความตั้งมั่นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผู้บำเพ็ญภาวนาหากว่าเราไม่มีความตั้งมั่นที่ฐานของกายเราก็ไม่สามารถที่จะเรียนรู้อะไรได้นั้นคำว่าสมาธิทุกคนมีอยู่แล้วไม่ว่าเราจะทำงานหรือว่าขับรถนั่งดูทีวีอ่านหนังสือสิ่งนั้นก็คือต้องมีสมาธิหากเราไม่มีสมาธิในการกระทำนั้นๆการงานหรือหน้าที่ของเราขณะนั้นก็จะไม่สมบูรณ์เพราะขาดสมาธิอันนั้นสมาธิที่เราต้องใช้ทุกวันและสำเร็จประโยชน์ได้ก็คือเป็นสมาธิในเรื่องของการดำรงชีวิตคือการใช้ชีวิตอย่างมีสมาธิอันนั้นการใช้ชีวิตอย่างมีสมาธิและสมาธิจะเกิดขึ้นได้สิ่งที่สำคัญก็คือต้องมีสติสติความระลึกรู้ตัวหรือว่าสติสัมปชัญญะเมื่อเรามีสติสัมปชัญญะระลึกตัวอยู่ก็คือรู้กายความตั้งมั่นของสมาธิก็จะเกิดขึ้นที่กายอันนี้เป็นแนวทางของการปฏิบัติเพราะสมาธิที่เราฝึกกันอยู่หรือว่าทำกันอยู่เป็นสมาธิภายนอกเช่นประกอบสัมมาอาชีพต่างๆแต่สมาธิในทางพุทธศาสนาคือสัมมาสมาธิต้องเป็นสมาธิที่ตั้งมั่นอยู่ในกายจึงเรียกว่าสมาธิชอบฐานของสมาธิก็ต้องอาศัยสติขณะที่เราระลึกรู้ชอบอยู่ที่กายก็คือสติสัมปชัญญะความตั้งมั่นชอบก็เกิดขึ้นกับเราหลังจากนั้นต่อไปก็คือเป็นเรื่องของการงานก็คือการเรียนรู้ธรรมชาติที่กำลังแสดงออกมาทางกายและทางใจของเราเพื่อเราจะได้รู้กลไกหรือความเป็นไปของใจเราเพราะเราต้องมีบทเรียนในการเรียนรู้ซึ่งไม่แตกต่างอะไรกับที่เราเรียนรู้ทางโลกมาเราก็มีบทเรียนจากหนังสือจากอาจารย์ที่สอนในตำรานั่นเป็นตำราของการเรียนเมื่อเราได้บทเรียนตอนนั้นแล้วเมื่อจบการเรียนการศึกษาเราก็ต้องมาประกอบอาชีพและใช้ความรู้ที่เรียนมาแต่ความรู้ที่เรียนมานั้นมันเป็นแค่หลักการถ้าหากลงมือปฏิบัติจริงแล้วเนี่ยมันก็ต้องอาศัยบทเรียนที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าเป็นการเรียนรู้เพราะการงานเขาย่อมมีปัญหาแล้วก็ต้องอาศัยบทเรียนที่มันไม่ได้อยู่ในตำราแต่มันอยู่ในความจริงที่เราต้องแก้ไขเฉพาะหน้านั่นคือบทเรียนทางโลกและบทเรียนทางธรรมคือทางใจเราก็ต้องมาเรียนรู้บทเรียนของกายบทเรียนของใจเมื่อมีปัญหาทางใจเกิดขึ้นมีปัญหาทางกายเกิดขึ้นเราก็ต้องมีวิธีการแก้ไขเช่นร่างกายมีสภาวะอะไรเกิดอาการเจ็บป่วยปวดเมื่อยต่างๆเราก็แก้ไขไปตามอาการส่วนใจนั้นเราก็ต้องลงเรียนรู้บทเรียนของใจนั้นบทเรียนของใจนั้นคืออะไรมีทั้งความรู้สึกมีทั้งความจำและมีทั้งความคิดที่เขาแสดงตัวหรือว่าแสดงอาการอยู่ทุกขณะแต่เรากลับไม่รู้กัน
เพราะว่าเราไม่เคยที่จะมีฐานตั้งมั่นอยู่ที่กายเมื่อเรามีฐานตั้งมั่นอยู่ที่กายด้วยการมีสติหนุนมีสมาธิตั้งมั่นการเรียนรู้ความจริงของตัวเราเองก็ไม่ใช่เรื่องยากเพราะร่างกายของเราสำคัญว่ามันเป็นกายเราและใจนี้เราก็สำคัญว่าเป็นใจของเราหากว่ากายเป็นของเราจริงเราก็ต้องบังคับบัญชาได้อย่าแก่อย่าเจ็บอย่าตายใจที่มีความรู้สึกและความจำได้หมายรู้ความคิดปรุงแต่งหากใจนี้มันเป็นของเราจริงก็ต้องบังคับได้จงรู้สึกแต่ดีๆอย่าทุกข์เลยจงสุขตลอดมันก็ไม่สามารถบังคับได้เพราะว่าใจนี้ไม่ใช่ของเรารวมทั้งความจำได้หมายรู้จำนู่นจำนี่จำสารพัดเราก็บังคับความจำไม่ได้เพราะบทลืมเขาก็ลืมแบบไม่รู้อะไรเลยเพราะว่าความจำเรียกว่าสัญญามันไม่เที่ยงเดี๋ยวมันจำเดี๋ยวมันลืมนั่นคือธรรมชาติของใจส่วนความคิดยิ่งร้ายใหญ่เราไม่สามารถจะบังคับความคิดได้ว่าจงคิดสิ่งนั้นจงคิดสิ่งนี้เขาคิดไปเรื่อยเปื่อยตามที่เขาจะคิดไปด้วยเหตุปัจจัยแต่การที่เรามีฐานตั้งมั่นอยู่กับกายเราจะเรียนรู้ความรู้สึกของใจและเรียนรู้ความจำของใจเรียนรู้ความคิดของใจว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เพื่อเราจะได้บทเรียนของความรู้สึกบทเรียนแห่งความจำบทเรียนแห่งความคิดนึกต่างๆนั้นทุกๆธรรมชาติของกายใจเขามีธรรมชาติที่แสดงเป็นขณะไปนั้นการเรียนรู้ธรรมชาติเท่านั้นน่ะที่เราจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยเข้าถึงธรรมชาติได้ว่าธรรมชาตินั้นมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะเช่นความรู้สึกของกายเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยแต่เปลี่ยนไปสบายกับลำบากเท่านั้นเองใจก็เหมือนกันเปลี่ยนไปแค่สองอาการสบายกับลำบากสัญญาความจำได้ไม่รู้ก็เปลี่ยนแค่สองอาการจำกับลืมสังขารความคิดก็เปลี่ยนไปได้หลายอาการก็คือเดี๋ยวคิดเดี๋ยวหยุดคิดและรู้ก็เหมือนกันเดี๋ยวรู้ทางตาเดี๋ยวรู้ทางหูรู้ทางจมูกรู้ทางลิ้นรู้ทางกายและรู้ทางใจไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกลิ้นกายนั้นล้วนส่งมาที่ใจทั้งหมดเรียกว่ามโนคือใจนั้นใจจะรับรู้ได้ทุกอย่างทั้งภายนอกและภายในแต่การที่เรามีมโนอยู่เนี่ยคือใจเนี่ยเรามารู้ใจตัวเราเองมารู้ความคิดมารู้ความจำมารู้ความรู้สึกหรือมารู้กายเราเนี่ยนั่นคือฐานของการเรียนรู้ดินฟ้าอากาศฝนตกแดดออกสิ่งนั้นคือเป็นเรื่องปกติเป็นธรรมชาติเราไม่สามารถจะบังคับฝนให้หยุดตกหรือบังคับแดดไม่ออกได้กลางวันกลางคืนมืดสว่างนั้นเป็นเรื่องปกติเราอยู่กับโลกนี้มานานแล้วจนถึงป่านนี้แล้วมีกลางวันกลางคืนมีมืดมีสว่างมาตลอดนั่นคือเราชินแล้วแต่เรายังไม่ชินกับความรู้สึกของใจและความรู้สึกของกายที่มันสุขบ้างทุกข์บ้างเพราะเวลามันมีความทุกข์ขึ้นมาเนี่ยทางใจหรือทางกายเราก็จะดีดดิ้นไม่เคยหยุดตั้งมั่นเรียนรู้อาการของใจที่มันสุขและทุกข์มันก็ไม่แตกต่างอะไรกับการที่เรามองเห็นมืดสว่างนั่นสุขทุกข์ก็คือธรรมชาติที่มันย่อมเปลี่ยนไปความรู้สึกต่างๆนั้นมันเปลี่ยนไปตลอดทั้งสุขทั้งทุกข์เดี๋ยวจำเดี๋ยวลืมเดี๋ยวคิดเดี๋ยวหยุดคิดนี่คือธรรมชาติทั้งหมดเพราะเราน่ะไม่ได้มีอะไรมาเลยเรามาจากความว่างเปล่ามาใส่กายมาใส่ใจนี้อยู่ชั่วคราวแล้วเราก็กลับไปสู่ความว่างเปล่าแต่ในความว่างเปล่านั้นมันมีเราอยู่ในความว่างนั้นก็คือจิตนั้นเป็นพลังงานเป็นความว่างเปล่าซึ่งไม่ได้เคยเกิดหรือเคยแก่เคยเจ็บเคยตายเลยแต่เพียงแค่ไปอาศัยในภพต่างๆที่มีธรรมชาติของความเปลี่ยนแปลงรูปร่างเปลี่ยนแปลงความรู้สึกเปลี่ยนแปลงเราจึงต้องมาอาศัยกายใจนี้บ่อยๆเพราะว่าเราไม่รู้ความจริงว่ากายใจนี้มันคือธรรมชาติถ้าหากว่าเราเรียนรู้ว่ากายใจนี้เป็นธรรมชาติแล้วนั่นเนี่ยการปรงธุระ
ต่ออาการของกายการปรงตัวละต่ออาการของใจสิ่งนี้ต่างหากที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากความหน่วงเหนี่ยวหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นต่อทุกๆอาการของกายใจเพราะนั้นธรรมชาติทั้งหมดทั้งภายในภายนอกมันเป็นเรื่องปกติเนี่ยฝนตกมันก็ปกติของมันแดดออกก็ปกติของมันเราไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือต้องอยู่กับมันให้ได้แล้วทำอย่างไรที่เราจะอยู่กับมันให้ได้เหมือนเราอยู่กับกลางวันกลางคืนทำไมเราต้องอยู่ได้แต่เวลาทุกข์มาอยู่ไม่ได้ดิ้นรนทุรนทุรายเพราะเราไม่เข้าใจคำว่าธรรมชาติของความรู้สึกของใจที่มันทุกข์บ้างสุขบ้างนั้นการเฝ้าระวังดูกายดูใจทำงานสุขเปลี่ยนไปทุกข์เปลี่ยนไปสุขเกิดขึ้นตั้งอยู่จรไปทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่จรไปเหมือนความมืดความสว่างมันเปลี่ยนไปสลับกันอย่างเงี้ยทุกข์สุขก็เปลี่ยนไปเช่นเดียวกันนี่คือความจริงอันนั้นสัตว์ทั้งหลายหลงที่สุดก็คือหลงอะไรหลงความรู้สึกทั้งหมดหากเรามาละความรู้สึกได้ทั้งปวงนั่นแหละเราก็หยุดพ้นจากความรู้สึกของสามโลกนี้กายก็มีแต่ความรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งนั้นคำว่าเย็นร้อนนอนแข็งไม่ได้มีเฉพาะในกายเราข้างนอกของเราก็มีเย็นร้อนนอนแข็งคือธรรมชาติแดดก็ร้อนน้ำฝนตกก็อ่อนดินพื้นดินต้นไม้ก็เป็นของแข็งลมที่พัดผ่านไปมาภายนอกกายชั้นใดในกายข้างนอกก็มีลมหายใจพัดผ่านอยู่มีน้ำไหลผ่านมีดินที่เราทานไปจากอาหารทั้งหมดก็ไหลผ่านเข้าสู่ร่างกายความร้อนอุณหภูมิในกายทุกคนมีหมดนั้นธรรมชาตินอกตัวเราเย็นร้อนนอนแข็งชั้นใดภายในก็เป็นเช่นเดียวกันมันเป็นอันเดียวกันเป็นเนื้อหนึ่งอันเดียวกันและตรงไหนล่ะที่มันเป็นของเรากายส่วนไหนเป็นของเราผมเป็นของเราหรือมันก็ไม่ใช่หาตัวเราให้เจอเถอะในตัวเราตรงไหนที่เรียกว่ามันเป็นเราหัวใจเป็นเราเหรอไปดูหัวใจเด็กก็แค่ก้อนเนื้อที่มาจากธาตุทั้งสี่รวมตัวมานั่นใจเป็นเราได้ไงกระดูกเป็นเราเหรอเพราะสักวันกระดูกก็ต้องสลายพังไปน้ำเลือดน้ำเหลืองเป็นเราเหรอสักวันก็ต้องสลายไปลมหายใจเป็นเราเหรอทำไมเข้าหรือต้องออกได้นั่นลมหายใจก็ไม่ใช่ของเราทุกส่วนในร่างกายนั้นไม่ใช่ของเราเลยแต่หากว่าคือธรรมชาติคนฟ้าดูสิภายในกระดูกข้อไหนเป็นเราตับไตไส้พุงของเราตรงไหนเป็นเราม้ามตรงไหนเป็นเราปอดอันไหนเป็นของเราหรือว่าเป็นเราปอดเป็นเราเหรอปอดก็ไม่ใช่เรากระดูกเป็นเราเหรอมันก็ไม่ใช่เราแต่เรามาใส่ทั้งหมดมาใส่ร่างกายมาใส่ความรู้สึกมาใส่ความจำมาใส่ความคิดและใส่การรับรู้สิ่งทั้งหมดนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของไม่ได้เป็นของใครแต่วันหนึ่งก็ต้องส่งคืนไปหมดชีวิตนี้เป็นของชั่วคราวเกิดชั่วคราวแก่ชั่วคราวเจ็บไข้ได้ป่วยชั่วคราวแล้วก็ตายและสิ่งที่ตายไปนั้นเราไม่ได้ตายร่างกายคือสุดธรรมชาติแต่จิตเดี๋ยวนี้ไม่เคยตายแต่จิตนี้ก็คือสิ่งที่มันไม่มีอะไรเลยเรียกว่าธรรมชาตินั้นธรรมชาติมันมีสองส่วนธรรมชาติที่มีที่เป็นนั่นคือสิ่งที่สมมุติขึ้นมาคือกายใจแต่ธรรมชาติอันหนึ่งซึ่งมันไม่เคยเป็นอะไรเลยไม่ได้มีอะไรเลยแม้แต่ความรู้สึกสิ่งนั้นว่าธรรมชาติของจิตที่ไม่เคยเกิดไม่เคยดับไม่ได้มีไม่ได้เป็นอะไรเลยนี่ทักอะนั่นคือเราอย่างแท้จริงนั่นอย่ามัวมาหลงธรรมชาติในสิ่งที่เรามาใส่ทั้งหมดก็คือที่กล่าวมากายกับใจการเรียนรู้กายใจเพื่อเป็นการถอดถอนความเห็นผิดเรียกว่าวิชาความไม่รู้เมื่อวิชาเกิดขึ้นในใจเราความรู้เห็นเกิดขึ้นแล้วเห็นว่าทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปใจดวงนี้ก็ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่จิตเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นและไม่เคยตั้งอยู่ก็ไม่เคยดับไปจิตมันคือความว่าง
นั่นความว่างคืออะไรมันไม่มีเหมือนท้องฟ้าโลกใบนี้ก็มีความว่างอยู่ในโลกจะมีแสงพระอาทิตย์ผ่านเข้ามาในผืนโลกนี้ความว่างก็ไม่ได้หายไปแม้แต่ความมืดเข้ามาในผืนโลกนี้ความว่างก็ไม่หายไปความว่างยังเป็นความว่างอยู่รูปนามเปลี่ยนไปจิตก็ยังเป็นจิตเดิมอยู่นั่นคือสภาพของว่างถามว่าความว่างมีไหมมีแต่เราจับต้องไม่ได้ไม่สามารถเห็นความว่างได้แต่เรารู้ได้ว่านี่คือมันว่างเราก็มีแต่เราไม่สามารถจะจับต้องตัวได้เพราะเราคือผู้ไม่มีแต่มันมีอยู่เพราะเราคือความว่างเปล่า